8อาการภูมิแพ้อาหารแฝงมีอะไรบ้างเราจะทราบได้อย่างไรว่าเรามีภาวะภูมิแพ้อาหารแฝงมาฟังกันค่ะสวัสดีค่ะแพทย์หญิงกฤษฎากรจาก@Lifeนะคะนี้หมอจะมาพูดเรื่อง8อาการภูมิแพ้อาหารแฝงมีอะไรบ้างรวมถึงเราจะตรวจอย่างไรและมีเคล็ดลับในการป้องกันและรักษาในกรณีที่เรามีอาการแล้วทำอย่างไรบ้างมาฟังกันค่ะภูมิแพ้อาหารแฝงหรือ Food Intolerance นะคะเกิดจากการที่เราทานอาหารเดิมซ้ำๆหรือมีการเสียสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ทำให้ลำไส้ของเรามีการอักเสบนะคะทำให้อาหารที่เราทานซ้ำๆรวมถึงสารพิษที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยค่ะซึมเข้าสู่ร่างกายกระตุ้นทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการอักเสบเกิดขึ้นนะคะทำให้เราเกิดอาการต่างๆในร่างกายได้หลายระบบและเรื้อรังนะคะอาการในระบบแรกนะคะเช่นอาการทางระบบประสาทปวดหัวเรื้อรังนะคะหรือไมเกรนอาการที่2สมาธิสั้นค่ะได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะคะในกรณีที่มีสมาธิสั้นการตรวจภูมิแพ้อาหารจะได้ประโยชน์ค่ะเพราะถ้าเรามีอาการแพ้อยู่แล้วเราสามารถเลี่ยงอาการแพ้ได้สมาธิก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะอาการที่3นะคะคือคัดจมูกหรือมีน้ำมูกไหลเรื้อรังนะคะเป็นหวัดบ่อยอาการที่4นะคะภาวะลมพิษเรื้อรังค่ะอาการที่5นะคะปัญหาผิวเช่นสิวหรือผดผื่นเป็นเรื้อรังรักษาหายากนะคะหรือในกรณีที่เป็นสิวในภาวะที่พ้นวัยรุ่นมาแล้วนะคะเช่นเราอายุ40แล้วไม่ควรจะมีสิวแต่เราก็มีสิวมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะสิวบริเวณหน้าส่วนล่างนะคะอาการที่6นะคะภาวะท้องผูกเรื้อรังท้องเสียเรื้อรังนะคะหรือมีแก๊สมากในท้องอาการที่7นะคะเกี่ยวกับกระบวนการเผาผลาญอาหารค่ะคือน้ำหนักตัวขึ้นง่ายนะคะลดน้ำหนักตัวยากหรือง่ายๆว่ามีปัญหาอ้วนนะคะอาการที่8นะคะอาการอักเสบตามร่างกายเช่นเจ็บกล้ามเนื้อหรือเจ็บตามข้อค่ะสำหรับใครที่มีอาการ8อาการหนึ่งที่กล่าวไปแล้วนะคะถ้ามีโดยเฉพาะถ้ามีอาการเรื้อรังหมอแนะนำให้ตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงค่ะการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงเราตรวจจากเลือดนะคะเพราะการสังเกตว่าเราแพ้อะไรเป็นแบบภูมิแพ้อาหารแฝงสังเกตได้ยากค่ะเพราะการแพ้ลักษณะนี้เป็นแพ้แบบ delay onset แปลว่าเมื่อเราทานอาหารที่แพ้เข้าไปใช้เวลานานกว่าจะเกิดอาการนะคะบางครั้งผ่านไปแล้ว3วันเพิ่งแสดงอาการจะสังเกตได้ยากว่าเราทานอะไรถึงแพ้ค่ะการตรวจจากเลือดนะคะผลเลือดจะออกมาเลยว่าอาหารชนิดไหนที่เราแพ้นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถออกแบบการรับประทานอาหารได้ว่าอาหารที่แพ้เราก็งดลดหรือเลี่ยงนะคะอาหารชนิดไหนที่เราไม่แพ้เราสามารถรับประทานได้ค่ะเมื่อร่างกายของเราลดการอักเสบลงนะคะอาการต่างๆก็จะลดน้อยลงค่ะแต่ในกรณีเดียวกันถึงแม้เราจะไม่มีอาการต่างๆนะคะการตรวจคัดกรองภูมิแพ้อาหารแฝงปัจจุบันก็ได้ประโยชน์ค่ะเนื่องจากว่าเราไม่จำเป็นต้องรอให้เรามีอาการครบทุกอย่างนะคะบางครั้งเรามีการแพ้อาหารบ้างเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วถ้าเราปล่อยร่างกายมีการอักเสบมากขึ้นจนแสดงอาการครบแปลว่าเรามีการอักเสบมากจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าการตรวจคัดกรองภูมิแพ้อาหารแฝงปัจจุบันเช่นปีละ1ครั้งจะได้ประโยชน์ค่ะเคล็ดลับการดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันไม่ให้เรามีภาวะภูมิแพ้อาหารแฝงนะคะรวมถึงช่วยรักษาในกรณีที่เรามีภาวะภูมิแพ้อาหารแฝงแล้วทำอย่างไรได้บ้างมาฟังกันค่ะอันแรกที่สำคัญนะคะจัดอาหารที่เหมาะสมตามการแพ้ของเราค่ะอะไรที่เราแพ้งดและเลี่ยงนะคะอะไรที่เราไม่แพ้ทานได้ทานตามนั้นค่ะถัดไปนะคะต้องรับประทานสิ่งที่สร้างสมดุลในระบบการทำงานของลำไส้ค่ะคือต้องทานโปรไบโอติกหรือแบคทีเรียชนิดดีนะคะซึ่งโปรไบโอติกหรือแบคทีเรียชนิดดีจะช่วยลดการอักเสบของลำไส้ค่ะถัดไปคือการทานอาหารประเภทพรีไบโอติกหรือไฟเบอร์นะคะเช่นการทานผักให้เยอะขึ้นทานอาหารที่เป็นโฮลฟู้ดหรือโฮลเกรนนะคะหรือเรียกอาหารที่โปรเซสหรือผ่านการปรุงแต่งมาเยอะๆนะคะถัดไปนะคะหลีกเลี่ยงอาหารประเภทน้ำตาลสูงหรือน้ำตาลเทียมค่ะแล้วก็ลดอาหารประเภทเนื้อสัตว์นมและไข่นะคะเพราะนมและไข่มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะกระตุ้นให้เราเกิดอาการภูมิแพ้ค่ะนอกจากนี้การปรับไลฟ์สไตล์ที่เหมาะสมก็มีความจำเป็นนะคะการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ 6-8 ชั่วโมงนะคะรวมถึงการลดความเครียดซึ่งการลดความเครียดนี่คงแล้วแต่ท่านนะคะแล้วแต่เทคนิคท่านไหนต้องสังเกตว่าวิธีการใดที่ลดความเครียดของตัวเองได้เช่นการดูหนังฟังเพลงการออกกำลังกายการทำสวนเทคนิคไหนท่านไหนทำแล้วผ่อนคลายได้ทำตามนั้นค่ะถัดไปนะคะแอลกอฮอล์ค่ะพยายามงดนะคะเพราะพวกนี้จะทำลายแบคทีเรียในลำไส้ค่ะและจะทำให้เป็นภูมิแพ้ได้ง่ายลำไส้อักเสบด้วยนะคะสูบบุหรี่ค่ะควรจะงดเช่นเดียวกันนะคะอันดับสุดท้ายค่ะซึ่งเป็นการสำคัญคือการหลีกเลี่ยงการทานยาฆ่าเชื้อโดยไม่จำเป็นนะคะเนื่องจากยาฆ่าเชื้อเนี่ยจะมีผลฆ่าแบคทีเรียในลำไส้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นพยายามดูแลสุขภาพอย่าให้ป่วยบ่อยไม่ซื้อยาทานเองนะคะถ้าเราดูแลสุขภาพได้ตามนี้นะคะ
ตามที่หมอแนะนำก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดภูมิแพ้อาหารแฝงได้ค่ะถ้าใครฟังแล้วมีอาการคล้ายๆกันหรือชวนสงสัยว่าเราจะเป็นภูมิแพ้อาหารแฝงไหมคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามสาระดีๆจาก AdLife ได้ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ